ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟอินเตอร์ลาเคนเวสนะครับในเมืองอินเตอร์ลาเคนสวิตเซอร์แลนด์นะครับก็พอเดินมาจากสถานีรถไฟมาแป๊บนึงเราจะมาเจอโรงแรมยูนิเฟลวิกตอเรียนะครับซึ่งตรงนี้มันเป็นโรงแรม5 ดาวมองไปที่ยอดของโรงแรมนะครับจะเห็นเครื่องร่อนที่เขาเรียกว่าพาราไกดิ้งอยู่นะครับกับฝั่งตรงข้ามโรงแรมเนี่ยมันเป็นที่เหมือนที่ให้ลงจอดนะครับก็ผมดูไปผมก็เริ่มชักสนใจครับว่ามันจะเป็นยังไงมันจะเล่นได้ไหมสนุกไหมนะครับก็นั่งมองดูสักพักนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะมาเล่นได้ยังไงนะครับก็เท่าที่ลองหาข้อมูลอยู่นะครับในแอปพลิเคชัน Group นะครับมันจะมีให้จองพาราไกดิ้งอยู่นะครับซึ่งมันจะมีช่วงเวลาแต่ละรอบนะครับเราก็สามารถจองผ่านแอปได้เลยนะครับแล้วผมก็ทำการจองนะครับแล้วก็พอถึงรอบที่เรากำหนดเนี่ยซึ่งผมจองไว้รอบบ่าย2:30เนี่ยเขาก็จะมีรถมารับนะครับพอเรามีรถตู้มารับเนี่ยไกด์ที่พาเราเนี่ยเขาก็จะอธิบายเรานะครับว่าการเล่นพาราไกดิ้งเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างนะครับมีข้อห้ามอะไรบ้างสิ่งที่เขาห้ามเลยนะครับก็คือ1เนี่ยเขาห้ามให้เรากรีดร้องนะครับหรือเขาเรียกว่าสกรีมนะครับห้ามร้องแบบดังๆอะไรเงี้ยเพราะชาวบ้านเขาจะไม่แฮปปี้นะครับข้อที่2ก็คือเรื่องของความปลอดภัยรองเท้านะครับถ้ามันไม่แน่นหนามันหลุดได้เขาก็จะเปลี่ยนให้นะครับแล้วก็ข้อ3ก็คือเวลาออกตัวเนี่ยนะครับเขาอยากให้เราช่วยวิ่งด้วยนะครับเพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่เหมือนมันเป็นพาราไกดิ้งนะครับมันใช้อาศัยแรงลมมันไม่ได้ใช้ไม่ใช้เหมือนเครื่องยนต์เหมือนพวกพารามอเตอร์บ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือรถบัสเนี่ยก็จะพาเราขึ้นไปนะครับบนเนินสูงนะครับก็ขับไปประมาณ15 นาทีได้เลยนะครับก็ระหว่างที่นั่งรถขึ้นไปผมก็ตื่นเต้นไปนะครับแล้วก็รถของรอบของผมเนี่ยมันช้านิดนึงนะครับเพราะว่าต้องไปรอรับนักท่องเที่ยวเกาหลีประมาณ5 คนนะครับซึ่งเขาไปที่สถานีนะครับเขาไปรอที่สถานีอินเตอร์ลาเคนโอสนะครับแต่จริงๆตรงจุด meeting point เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟอินเตอร์ลาเคนเวสนะครับก็นั่งไปก็ตื่นเต้นไปครับหัวใจก็เต้นแรงไปนะครับนี่เป็นครั้งแรกของผมนะครับแล้วก็ชมวิวข้างทางไปนะครับฟังคำแนะนำหรือว่า instruction ของเขาไปนะครับก็เพื่อนๆครับตอนนี้ผมมาถึงนะครับตรงเนินเขาแล้วนะครับซึ่งตรงนี้มันจะเป็นจุดที่ปล่อยตัวพาราไกดิ้งนะครับก็เวโรหรือว่าวาเลนตินนะครับนักบินของผมเขากำลังเซตอัพชุดพาราไกดิ้งอยู่นะครับก็1 คนเนี่ยเขาจะเล่นเกมเหมือนสวิตนะครับจับไพ่มาว่าจะได้นักบินคนไหนนะครับซึ่งก็เดี๋ยวรอดูครับส่วนวิวข้างล่างสวยมากครับอยากให้เพื่อนๆมาเห็นนะครับก็มองลงไปเบื้องล่างเป็นทะเลสาบแบบนี้เลยนะครับก็เวลาการบินจะใช้เวลาประมาณ10 ถึง 15 นาทีนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปแลนดิ้งตรงข้ามที่เป็นลานสนามกว้างๆนะครับตรงข้ามโรงแรมวิกตอเรียยุงเปานะครับก็ระหว่างที่นักบินผมกำลังเซตอัพอุปกรณ์ไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาทำอะไรบ้างก็นี่เป็นรถที่พาเราขึ้นมาส่งบนเขานะครับเขากำลังเซตอัพกล้องกับเซตอัพลมอยู่นะครับก็เขาให้วิ่งประมาณ20-30 ก้าวนะครับต้องช่วยกันเทคออฟนะครับไม่อย่างนั้นมันจะไม่สามารถที่จะลู่ลมแล้วก็ขึ้นไปได้นะครับส่วนวิวข้างล่างนั้นสวยมากครับเพื่อนๆก็เขามีบริการถ่ายรูปด้วยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันข้างล่างครับผม
ก็ได้บินนานนิดนึงนะครับเกือบ20 นาทีได้เท่าที่ผมลองจับเวลาดูนะแล้วก็ก่อนจะลงเนี่ยเขาก็มีลูกเล่นให้เรานิดนึงนะครับเขาก็จะประมาณว่าสวิงไปมาอะไรเงี้ยครับให้มันตื่นเต้นนิดนึงนะครับก็สนุกดีครับผมแล้วก็ลงจอดอย่างปลอดภัย Yeah, it's what I want experience. You must try. เพื่อนๆครับตอนนี้ผมลงแลนดิ้งแล้วนะครับปลอดภัยนะครับมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับมันจะตื่นเต้นตอนเทคออฟนิดหน่อยนะครับหลังจากนั้นมันก็ลอยเหมือนเรานั่งเครื่องบินหรือว่าเราลอยธรรมดานะครับแล้วก็นักบินเขาก็มีประสบการณ์นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูวิดีโอที่เขาถ่ายไว้นะครับแล้วก็จะอุดหนุนวิดีโอนะครับที่เขาช่วยถ่ายไว้นะครับ40 สวิสฟรังนะครับหรือประมาณ1,600 บาทนะครับโอเคแล้วพบกันครับผมก็สำหรับวิวนะครับตรงจุดปล่อยตัวก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆครับซึ่งถ้าถามผมว่าผมไปครั้งแรกเนี่ยมันค่อนข้างสวยแล้วก็ประทับใจมากนะครับส่วนวิดีโอเนี่ยนะครับถ้าถามว่าแพงไหม40 สวิสฟรังก็แพงนะครับแต่ถ้าเทียบกับเราไม่ได้มาบ่อยนะครับอาจจะเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ไม่รู้จะได้มีโอกาสอีกไหมนะครับแล้วก็วิวเนี่ยสวยมากยังไงก็คุ้มครับแล้วก็ที่เนี่ยนะครับเขานิยมกันมากนะครับสังเกตหลังแบงค์50เนี่ยมันเป็นรูปพาราไกดิ้งนะครับของคนสวิสสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามนะครับว่าไอ้จองไอ้ตัวเนี่ยจองได้ที่ไหนนะครับก็ผมจองผ่านแอปพลิเคชันครู๊กนะครับก็จะพิมพ์สวิสนะครับหรือว่าพิมพ์พาราไกดิ้งก็ได้นะครับพิมพ์อินเตอร์ลาเคนนะครับเพราะว่าพาราไกดิ้งเนี่ยมันมีหลายเมืองนะครับซึ่งผมไปดูเนี่ยที่อื่นก็ไม่ได้แพงขนาดนี้นะครับที่นี่ก็อาจจะราคาสูงนิดนึงเพราะว่าที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยค่าของชีพเขาค่อนข้างสูงนะครับแต่ก็ถือว่าคุ้มค่าครับเพราะว่าวิวแต่ละที่เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับก็แอปนี้ทำได้หลายอย่างนะครับทั้งจองทัวร์เครื่องเล่นจองได้หลายประเทศเกือบจะทั่วโลกเลยนะครับก็ทำการจองนะครับซึ่งพาราไกดิ้งที่อินเตอร์ลาเคนเนี่ยเหมือนจะมีให้จองอยู่ประมาณ 2-3 เจ้านะครับก็ลองเลือกเจ้าที่เราถูกใจแล้วก็รอบเวลาที่เราถูกใจนะครับก็ถ้าสภาพอากาศไม่ดีนะครับเขาจะไม่ขึ้นบินนะครับแล้วมันจะมีออปชันให้เพื่อนๆเลือกออปชันที่ว่า no show แล้วก็สามารถรีฟันได้ 60% นะครับซึ่งจะเพิ่มเงินอีกประมาณ 100-200 บาทนะครับก็ตัวนี้ก็อยากให้ติ๊กไว้นะครับเผื่อว่ามีเหตุฉุกเฉินแล้วเราไม่สามารถไปเข้ารวมได้เนี่ยอย่างน้อยเรายังได้เงินคืน 60% นะครับก็ผมจะเลือกนะครับเวลานะครับ time slot นะครับซึ่งผมสะดวกช่วงบ่ายนะครับแต่เช้านี้วิวก็จะแดดก็จะไม่ร้อนมากนะครับสำหรับวิดีโอท่องเที่ยวนี้เพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ